ชาเคนตอนได้ผจญภัยบ้างหรือเปล่าคะคุณเคยคิดบ้างไหมคะว่าตัวเองได้กลายเป็นฮีโร่เหมือนอย่างในโทรทัศน์นะคะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าได้เป็นอย่างนั้นบ้างก็ดีนะอะไรแบบนี้ล่ะโอชาเคนที่รักการผจญภัยอย่างอาร์เองก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากฮีโร่ในโทรทัศน์และอินอยู่อย่างนั้นไม่ยอมเลิกเลยล่ะค่ะดุเดือดเนอะอาร์ดูจะประทับใจกับฮีโร่ในโทรทัศน์ไม่เลิกเลยล่ะค่ะเนี่ยฮานะกับชัยกำลังทานขนมอยู่ด้วยกันและตอนนั้นนั่นเองค่ะอาร์กลายเป็นทาร์ซานไปแล้วเหรออ๋อแต่ไม่ค่อยจะเหมือนในโทรทัศน์เอาซะเลยนะลอนกับมุฮะกำลังนอนกลางวันกันอย่างมีความสุขอยู่เชียวล่ะค่ะและตอนนั้นเองค่ะอายอดนักผจญภัยมาแล้วคราวนี้เป็นกัปตันเรือเหรอโดนคลื่นซัดอยู่ในเรือจนแทบจะแย่เลยเหรอจ๊ะอ้อแต่ว่าดูนั่นสิผจญภัยมันก็ดีอยู่หรอกแต่ต้องหาข้อมูลก่อนจะไปสิจ๊ะเอ๊ะคราวนี้ไม่เป็นไรเหรอจ๊ะอย่างกับซุปเปอร์แมนเลยนะจ๊ะเนี่ยอุ๊ยตายแล้วอานเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะอ๋อแผลเต็มตัวหมดเลยนะจ๊ะเนี่ยนี่ก็จริงๆเลยไม่ไหวเลยนะจ๊ะแต่ว่าความพยายามที่ดีก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะจ๊ะนานๆครั้งผจญภัยซะบ้างก็ดีนานๆครั้งนะ